สวัสดีครับผมจะเทสไอว่าตัวนี้สามารถเล่นซีดีและเทปแล้วก็ภาควิทยุได้นะครับศักยภาพของตัวนี้นะฮะเสียงอะไรเนี่ยศักยภาพของตัวนี้คือเล่นเทปแบบว่าเสียงชัดดีนะครับตัวนี้นะตัวที่เขาบำรุงรักษานะครับผมแล้วก็ซีดีก็อ่านแผ่นได้นะครับอ่านแผ่นไลท์เป็นผมมีแผ่นไลท์เทสโก้นะของยี่ห้อเทสโก้อยู่มันอ่านได้แล้วก็ภาควิทยุรับชัดนะฮะทั้ง AM FM มันเหมาะที่สำหรับเป็นวิทยุที่ฟังแบบเสียงเพลินๆฮะเสียงเพลินๆแบบว่าฟังใสๆมันก็มีรายละเอียดดีนะครับเสียงหนังกล้องของตัวนี้ผมว่ามันตึงดีนะตึงแบบว่าตึงแบบสะอาดนะฮะแล้วการเล่นเบสนี่ถึงว่ามันจะเป็นลำโพงฟูลเลนส์แต่ว่าผมก็ฟังการดีดเบสอ่ะก็รู้ว่ามีการดีดเบสเกิดขึ้นนะฮะแต่จะให้เน้นแบบบึ้มบั้มเหมือนพวกคอมโบดอกใหญ่ๆคือมันไม่ใช่แต่ว่าคือตัวนี้มันเป็นฟังเอาแบบเสียงร้องใสๆเพราะๆนะแล้วมีรายละเอียดนะมีเวทีของมันอ่ะถ้าเวทีหลายท่านที่ฟังเอาตูมตามนี่คือบอกว่ามันไม่ใช่แนวนะคืออันนี้มันฟังใสๆแบบเพลินๆทั้งวี่ทั้งวันอ่ะแล้วก็มีเวทีมีรายละเอียดดนตรีว่ามีชิ้นไหนบ้างมีกีตาร์เล่นจังหวะไหนมีกลองเล่นจังหวะไหนเสียงแหลมก็มีนะครับมันเป็นแหลมแบบลำโพงฟูลเลนส์นะสำหรับท่านที่เล่นเครื่องเสียงคงรู้นะครับว่าลำโพงฟูลเลนส์นี่มันเสน่ห์ของมันเรื่องความเพี้ยนระหว่างจุดตัดของเสียงแหลมกับเสียงกลางหรือเสียงกลางกับเสียงเบสนี่คือมันตัดทิ้งไปเลยคือตัวเดียวมันทำหน้าที่ทุกดอกเลยแล้วเฟสของแหลมกลางเบสนี่คือมันก็จะเป็นเฟสของมันนะครับมันจะไม่กินกันอันนี้ก็มีปุ่มเพิ่มเบสอยู่นะเพิ่มเบสมันก็ยกประมาณ 20-30% นะแต่ว่าเสียงกลางก็ยังไม่เสียมากหลายยี่ห้อนะเพิ่มเบสมานี่กลางแบบฟังไม่เพราะเลยผมจะเร่งอีกนิดนึงผมชอบฟังแบบไม่เปิดเบสมากกว่าเสียงร้องเสียงกลองมันตีแน่นกว่าถ้าเกิดไม่เปิดเบสนะครับเป็นเบสแบบฟูลเลนส์นะครับแล้วเรื่องมันจะมีเรื่องการอัดนะครับการอัดจากซีดีลงเทปนี่คือวงจรดีนะฮะเสียงชัดดีแหละผมจะลองเอาเทปม้วนนี้ยี่ห้อ TDK นะอัดซีดีจากอันนี้เป็นแผ่นไลท์นะครับรอยหนักหน่วงมากคือถ้าไม่ใช่จุดที่มันโดนจังๆเนี่ยมันอ่านปกตินะอันนี้ผมใส่ในซีดีรถที่อายุน้อยกว่ามันยังอ่านไม่ไหวเลย
ดูหาแท็กนะฮะไวแป๊บเดียวเจอละผมกำลังจะกดอัดนะฮะรอสักครู่สีดำมันไม่น่าดูดวงชะตาจะไม่ค่อยดีจะให้คอมโบของ FS นะฮะ Sony ถึงแม้มันได้เบสแบบตึ๊บๆเนี้ยแต่ว่าเสียงซินธิไซเซอร์นี่มันไม่ได้ยินแบบนี้นะฮะยังไม่ไหวเศรษฐกิจไม่ดีเงินต้องเก็บไว้ทำได้เพียงแค่เอาสติ๊กเกอร์แปะท้ายรถไปอันนี้เวลารีพีทนี่คือก็กดทีเดียวจุดอย่างนี้คือรีพีทเฉพาะแท็กนะฮะ2 ทีถ้าเกิดจุดมันอยู่อย่างนี้คือรีพีททั้งแผ่นอันนี้มันจะมีรอยหนักๆที่แท็ก7แท็ก8แท็ก9น่ะประมาณเนี้ยการหาแท็กไวนะฮะคล้ายจันทราที่อับแสงล้านดวงดาวมืดมนคล้ายดังคนเริ่มหมดไฟวันที่อาทิตย์ร้อนแรงลาจากฟ้าและไม่เคยหวนกลับใครคนนี้เหมือนไม่อยากหายใจไปเที่ยวกันไหมอันนี้มันมีโปรแกรมด้วยนะผมมันไม่รู้มันตั้งยังไงผมยังไม่ได้เรียนรู้มันเลยอันนี้โดดจากแท็กสุดท้ายไปแท็กต้นนะฮะถ้าเปิดมาเห็นหัวซีดีนะมันจะเลื่อนอย่างนี้เลยแท็กสุดท้ายจะเลื่อนวืบมาอย่างนี้เลยประมาณ2 นิ้วครึ่งพวกนี้ถ้าเกิดจะให้การทำงานของมันทนนะครับพวกหัวซีดีควรเวลาหยุดเล่นต้องกดสต็อปก่อนอันนี้เป็นแผ่นของค่ายเด็กก้านะครับแผ่นก็คุณภาพดีเชียวแผ่นนี้อัดดีนะ
ทำไมผมไม่กดเพลย์ล่ะแต่ผมฟังไม่ออกอ่ะมันเป็นภาษาเยอรมันหรืออะไรทุกอย่างเนี่ยหรือฝรั่งเศสเน็กนี่กดแช่มันจะกลายเป็นเดินหน้าเร็วนะฮะเดี๋ยวผมจะเทสให้ดูว่าผมกดซ้ำไปซ้ำมานี่มันยังอ่านได้อยู่เนี่ยผมจะลองแผ่นไทยนะฮะมีรอยน้อยกว่าแผ่นไลท์เมื่อกี้เยอะเลยหาแท็กไวนะลองแผ่นนี้นะครับของประเทศมันเคยมีบอกนะผมไม่รู้มันอยู่ไหนแล้วแผ่นนอกนะฮะอันนี้แผ่นไทยนะฮะแต่ว่ามันอยู่ในกล่องของอันนี้ ฉันยังเป็นคน
ดอกไม้แต่ฉันไม่รู้จะไปให้ใครเพราะว่าฉันไม่มีจุดหมายมันไม่มีเธออยู่ตรงนี้โอ้ในมือของฉันนั้นมีความฝันแต่ฉันจะฝันไปเพื่ออะไรฝันก็ฝันไม่มีความหมายมันไม่มีใครยังคงเหงาโอ้บทเพลงรักยังคงรำร้องจากคนเหงาคนที่ยังหมดมองคนที่ยังตามหาใครจะมาจับจองให้ฉันได้มีความสุขกับวันที่สวยงามวันที่ฟ้าเปลี่ยนเป็นสดใสวันที่รักฉันไม่มีความหมายวันที่เคยเงียบเหงาจะเป็นวันสุดท้ายหากฉันได้มีเธออยู่และเดินไปด้วยกันก็ขอให้ดีจริงในมือของฉันนั้นมีความรักและฉันก็หวังว่าคงสักวันนับถอยหลังตลอดวันนั้นวันที่มีเธออยู่ตรงนี้ข้างกันคนที่ฟ้าส่งมาให้ฉันคนคนนั้นจะเป็นคนแบบไหนคนที่เดินตากฝนกันจนวันสุดท้ายร้องไห้มีความสุขตายเหงาพระจันทร์คนน่ารักคนที่อ่อนไหวคอยบอกรักจุ๊บจุ๊บก่อนนอนคนที่คอยดึงหูตอนที่เราแอบมองให้งอชอบงอนตุกป่องจะเป็นเช่นไรหากคนคนนั้นมันมีจริงโอ้เฝ้ารอโอ้เฝ้าคอยนับวันว่าคนบนฟ้าที่มาจากฝันจะมีจริงไหมโอ้เฝ้ารอโอ้ นี่เป็นแผ่นของเหรียญทองนะฮะ28แท็กเข้าไปแล้วที่ผมว่ามันน่าจะสุดสุดแผ่นแล้วอันนี้หัวเลื่อนเต็มที่แล้วกลับมาแท็กต้นนะฮะจะมาลองมาเพ
แบ็กเล่นเทปกลับดูนะฮะเสียงชัดใช้ได้นะเมื่อกี้ที่ผมโดดข้ามแท็กเมื่อกี้แล้วผมก็อัดไปด้วยช่วงโดดนี่ forward นี่หว่าภาคเทปถือว่ายังใสอยู่นะฮะผมจะกอให้ถึงต้นม้วนเลยนะนี่คือเทปนะครับใครต่อใครก็เตือนประจำขับรถสีดำมันไม่น่าดูดวงชะตาจะไม่ค่อยดีว้าวเมมจะหมดแล้วผมจะเทสมาต่อกันนะครับเมื่อกี้เมมเต็มแล้วผมดันไปกดที่128อันเนี้ย128p นะมันเลยกินเมมผมจะมาเทส AM กันดีกว่า AM นี่ผมว่าถ้าเกิดมีทานินเทียนนะผมว่าในความคิดผมว่ามันรับได้หลายสถานีทานินกินมันยากนะคลื่น AM เสากามอยู่ในเครื่องนะครับเวลาหันต้องหันที่ตัวเครื่องนะฮะมันไม่ใช่เสากาดที่เป็นเสาอย่างนี้นะเสาอย่างนี้คือข้างหลังมันคือของ FM นะฮะเสาของ AM คืออยู่ข้างในเวลาหันที่ต้องหันที่ตัววิทยุประเทศที่เป็นห่วงอาการของตูนวันนี้แสดงนะฮะขาวรายงานทหารกองกำลังผาเมืองและตำรวจทำการตรวจผมจะกวาดขึ้นตั้งแต่น้อยยันมากนะฮะเมื่อวานนี้พบมีปริมาณเกือบ3 ล้านเมตรคุณชัชวาล วังที่ยองรายงานค่ะความคืบหน้ากรณีชุดลาดตระเวนหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารม้าที่3และหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารแสดงทางไปยังสำนักงานตำรวจแห่งชาติอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายเมื่อวานนี้เสียชีวิต5 รายและยึดยาบ้าจำนวน19 เป้ลงและคลื่นลมบริเวณหลวงได้ทำการตรวจนับยาบ้าบูชาระลึกถึงมี4 จุดเพื่อให้บริการฟรีต่อประชาชนผู้มีรายได้อันนี้ขึ้นอ่อนนะขึ้นอ่อนก็ยังพอได้โดยการลักลอบขนยาเสพติดข้ามชายแดนไปติดตามเอเชียวันนี้กับคุณนิสารายการมองเริ่มฉีดวัคซีนป้องกันโรคปอดให้กับเด็กๆและเยาวชนในความพยายามที่จะควบคุมการระบาดของโรคนี้หลังจากที่ความผิดปกติทางกายและก็ทางจิตใจด้วยนะครับที่จนถึงสิ้นปีหน้า
เพื่อที่จะต่อสู้กับกลุ่มหัวรุนแรงและคอมมิวนิสต์ทางตอนเหนือของประเทศยังไม่ ผมว่ารับได้เกือบ20 สถานีนะฮะ ช่วง2 เดือนที่ผ่านมาได้ ต่อไปผมจะลอง FM นะฮะ FM มันมีเสายาวประมาณนี้ แต่ผมไม่ชักดีกว่า ถ้าเกิดภาครับมันยังโอเคอยู่อ่ะไม่ต้องชักเสานะฮะมันก็ยังรับได้ต้องจากสถานีมันแย่จริงๆผมจะลองตั้งกับขึ้น88นะหมดนี่เป็นปูนหมดทั้ง4ด้านนะครับแล้วก็ฝั่งข้างนอกเป็นทางเดินก็เป็นปูนอีกประมาณ2ชั้น3ชั้นนับจากประตูนี้คือ3ชั้นอันนี้ลองที่แถวเกษตรนะฮะอันนี้คือคลื่นอ่อนนะอันนี้คือผมไม่ได้อยู่ใกล้ตัวเครื่องนะผมเดินออกจากตัวเครื่องประมาณ3 เมตรคือมันยังปกติอยู่ผมฟังเป็นสเตอริโอนะจากคนพ่ายแพ้อาภัพรักผมว่ามันแยกนะเอาลองต่อน่าจะเป็น 95ธันวาคมหอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย 96.5 นะหรือไม่ก็97เนี่ยเป็นมติที่ออกมานะครับแต่ขายสูงสุดอันดับ1ได้ที่ดินถล่มก็เพิ่มขึ้นที่สุดรวมถึงกรุงจาการ์ตาเกลียดแต่ว่าเราอาจจะย้ายตามพระราชดำริไม่อยากซ่อนใจอีกแล้วเจ็บในกอดฝันไฟ2 ครั้งที่ใจเฝ้าแต่ยิ้มสู่ไปแล้วใจเชื่อฝันชัยจิรันยงผ่านมาเนี่ย11 เดือนเนี่ยตอนนี้คือเดือนที่เข้าใจเธอดีอันนี้น่าจะเป็น 107.5 หรือ 108 นะฮะก็รับได้หมดเลยทางตัวเองนะคะก็เป็นเดือนกัน
ถ้าฟังหน้าเครื่องเสียงจะเป็นอย่างนี้ จะใสๆแบบนี้ ผมจะลองม้วนของพี่มอสนะครับ อันนี้ผมจะลอง forward ดูว่ามันว่ามันเวลาหมด forward แล้วมันจะ auto stop นี่เล่นโหมดมันก็ auto stop นะฮะจะเปิดพี่มอสให้ฟังนะครับว่าหัวเทปมันก็ยังอัดเสียงยังโอเคอยู่แม้เปลี่ยนตลับแล้วก็ยังชัดอยู่นอกจากค่ายที่มันอัดมาห่วยๆจริงๆนะฮะอันนี้ไม่นับอันนี้ไม่ใช่พี่มอสเนี่ยผมสับตลับเนี่ยพี่มอสต้องม้วนนี้นี่ฮะเดิมทีเดียวไม่เคยสนใจมองที่ไรไม่เคยเข้าตาดูเธอเองเหมือนคนทุกอย่าง อันนี้ผมเปิดมาที่บ่ายสองนะครับประมาณบ่ายสองก็ดังสมควรอันนี้เยอะแล้วเดี๋ยวข้างบ้างเดี๋ยวข้างห้องด่ามีอะไรเยอะเต็มไปหมดเธอเป็นคนเข้าทีมันถูกหน้าอกข้างซ้ายขอบคุณที่ติดตามครับผมเป็นอะไรที่ตรงสุดๆแล้วตรงกับใจที่มีมันดังทั้งสองข้างนะเจออย่างเงี้ยใครไม่รักก็บ้าแล้วก็ไม่แคล้วคงสมองไม่ค่อยดีถ้าไม่รักคนที่ดีที่สุดคนนี้เธอมีความห่วงใยให้กันมีอะไรแบ่งปันให้เราคอยเอาใจ
เป็นคนโชค